สวัสดีครับผมชื่อเซนจิครับนะคะผมอายุ2 เดือนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันวิ่งเล่นเป็นไงบ้างเซนจิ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 ไปเซนจินี่ค่ะหุ่นสวยนะคะขาสั้นตัวอ้วนตุ๊บเลยหูเล็กด้วยนะคะตาโตบ๊ายบายผมชื่อเซนจิค่ะ